Good to see you again, man. I recognize some of the guys from the AirPods briefings, man. And, well, it's more than a 4K TV, 23 million pixels in one. We're not giving a specific number, but it's easily more than a 4K TV per eye. นี่นะคะคือเว็บการ์ดตัวใหม่ล่าสุดนะคะที่เปิดมานะคะ$3,499ซึ่งตัวนี้ราคาไทยอยู่ประมาณ120,000ค่ะของตัวนี้ใช้ได้จริงๆเลยนะแล้วบอกว่าใช้ได้ติดกันประมาณ2 ชั่วโมงนี่คือตัว power bank ของเขาที่เป็นตัวแบตเตอรี่นะคะในการที่จะเสียบเราให้ตัวตาตัวนี้สามารถใช้ได้แต่ใช้จริงเนี่ยคือปีหน้าค่ะอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลองตัวนี้เขาไม่ให้แตะไม่ให้จับอะไรทั้งสิ้นนะคะเขาบอกว่าจริงๆเดี๋ยวตอนที่เราซื้อเนี่ยมันจะค่อนข้างพอดีกับตัวใบหน้าของเราเลยค่ะแต่ก็ยังลองไม่ออก